ณหมู่บ้านหนองผือในช่วงยามเช้าตรู่ที่อากาศยังเย็นสบายหลวงพ่อบุญมาแห่งวัดป่าสัทธารามกำลังเดินบิณฑบาตตามทางในหมู่บ้านใบหน้าท่านเปลี่ยนไปด้วยเมตตาตามแบบฉบับพระอีสานผู้เคร่งในศีลและแล้วความสงบของยามเช้าก็ถูกทำลายลงด้วยเสียงฝีเท้าอันหนักและเสียงหอบหายใจอย่างตื่นตระหนกเฮ้ยหลบไปควายกำลังถูกเชือดหลุดว้ายหลวงพ่อบุญมาเงยหน้าขึ้นมองก็เห็นเงาดำทะมึนของควายหนุ่มตัวหนึ่งมันพุ่งพรวดออกมาจากป่าละเมาะข้างทางพร้อมกับควบมาทางหลวงพ่ออย่างไม่คิดชีวิตดวงตาของมันเบิกกว้างด้วยความกลัวเนื้อตัวเปรอะเปื้อนโคลนควายตัวนั้นไม่สนอะไรทั้งสิ้นจนกระทั่งมันวิ่งมาหยุดอยู่ตรงหน้าหลวงพ่อห่างแค่เพียงวาเดียวแล้วมันก็ซุดตัวลงคุกเข่าหมดแรงพลางซบใบหน้าใหญ่ลงกับพื้นดินหลวงพ่อระวังนะเจ้าคะควายตัวนี้มันกำลังตื่นแต่สิ่งที่ทำให้หลวงพ่อและชาวบ้านที่ตามมาใส่บาตรต้องตกตะลึงก็คือน้ำตาของควายตัวนั้นมันไหลอาบแก้มเป็นทางอย่างน่าสงสารแสดงถึงความเจ็บปวดและความหวาดกลัวอย่างแท้จริงเฮ้ยเหนื่อยชิบเล่นเอาข้าหมดแรงเลยดีนะที่มันยังไม่ทันไปขวิดใครเข้าไม่งั้นละงานเข้าข้าแน่ๆเอ้าลุกขึ้นไปได้แล้วหยุดก่อนโยมจ้อยควายตัวนี้อาตมาขอบิณฑบาตชีวิตมันเถิดนะแต่มันเป็นควายที่กำลังจะถูกฆ่าครับหลวงพ่อผมซื้อมันมาแล้วตัวละตั้ง40,000เลยนะหลวงพ่อจะมาขอกันง่ายๆได้ไงประเดี๋ยวเธอไอ้จ้อยราคาควายที่โรงเชือดเขารับซื้อมันก็ไม่เกินตัวละ20,000หรอกเองเอาจากไหนมาวะตัวละ40,000นี่เองคิดจะโกงราคากับพระกับเจ้าเชียวหรือวะไอ้จ้อยยายเมียนก็ดูเขาของมันก่อนสิที่แพงน่ะก็เพราะว่ามันมี2 คู่ที่ผิดแผกจากควายตัวอื่นๆนี่แหละถ้าไม่ซื้อก็อย่ามาเกะกะขวางทางข้าไปลุกขึ้นมาหลวงพ่อก้มลงมองควายที่ยังซบหน้าอยู่ที่พื้นน้ำตาไหลไม่ขาดสายท่านเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ทำให้คนรอบข้างเงียบกริบอาตมาจะไถ่ชีวิตมันเองว่าแต่โยมเมียนอาตมาขอยืมเงินไถ่ชีวิตควายจากโยมก่อนได้หรือไม่ท่านไม่ต้องยืมหรอกเงินแค่40,000ประเดี๋ยวฉันให้ไอ้บอยลูกชายจัดการให้ท่านไม่ต้องเป็นห่วงถ้าแบบนั้นอาตมาขออนุโมทนาบุญกับโยมเมียและลูกชายด้วยนะขอให้เจริญเถิดสุดท้ายไอ้จ้อยก็จำยอมรับเงินค่าไถ่ชีวิตของควายไปอย่างไม่เต็มใจนะพร้อมกับสายตาแค้นๆที่มองมาทางควายหนุ่มอย่างอาฆาตเมื่อไปถึงวัดควายหนุ่มตัวนั้นก็ถูกตั้งชื่อขึ้นใหม่ว่าเจ้ารอดและถูกเลี้ยงดูในบริเวณวัดป่าสัทธารามนั่นเองในช่วงสัปดาห์ต่อมาเจ้าหลอดได้กลายเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของวัดป่าสัทธารามอย่างรวดเร็วด้วยเขาที่ผิดแผกจากควายทั่วไปและดวงตาที่ฉายแววเฉลียวฉลาดมันถูกปลดปล่อยจากการเป็นควายถูกล่อเชือดมาเป็นสัตว์เลี้ยงของวัดที่น่ารักและแสนรู้ทุกเช้าตรู่เจ้าหลอดจะเดินตามหลวงพ่อบุญมาออกบิณฑบาตอย่างเงียบสงบเมื่อหลวงพ่อหยุดรับบาตรจากชาวบ้านเจ้าหลอดก็จะหยุดยืนนิ่งรอคอยอย่างอดทนภาพของหลวงพ่อผู้เปี่ยมเมตตาเดินคู่กับเจ้าหลอดควายหนุ่มที่ดูสุขุมและสงบทำให้ชาวบ้านพากันเลื่อมใสและศรัทธายิ่งขึ้นเจ้าหลอดนี่มันเป็นบุญของมันจริงๆเลยนะยายเมียนนั่นสิตาปลังดูมันสิไม่เหมือนควายเลยนะมันรู้งานกว่าหมาวัดเสียอีกฮ่าฮ่าฮ่า
ชาวบ้านพากันให้ความรักแก่เจ้ารอดหลายคนเชื่อว่าเจ้ารอดเป็นควายมีบุญหรืออาจจะเป็นสัตว์ที่เคยทำบุญกับหลวงพ่อมาแต่ชาติปางก่อนภายในมุมมืดของเงาไม้ไอ้จ้อยผู้ซึ่งขายเจ้ารอดไปในราคาที่เขาคิดว่าได้กำไรมาเท่าตัวแล้วได้สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นอย่างใกล้ชิดมันเห็นสายตาของชาวบ้านที่มองเจ้ารอดด้วยความรักเห็นมันเดินตามหลวงพ่ออย่างซื่อสัตย์ไอ้จ้อยจึงเริ่มรู้สึกว่าตนเองนั้นช่างโง่เง่าเหลือเกินที่รีบขายควายตัวนั้นไปโถ่เว้ยไอ้นี่มันควายแสนรู้ข้าว่าแล้วว่ามันต้องไม่ธรรมดา40,000กับควายแบบนี้ข้าขาดทุนยับเยินใช่แล้วถ้าข้าขโมยมันคืนมาแล้วค่อยเอาไปขายยังที่ห่างไกลแบบนี้สิข้าถึงจะได้กำไรเน้นๆ ทันใดนั้นไอ้จ้อยก็เดินทางไปพบกับสหายเก่านั่นก็คือไอ้ทอยไม่ใช่เพียงแค่ชื่อแต่มันคือฉายาที่บ่งบอกถึงพฤติกรรมและความสามารถของมันไอ้ทอยเป็นโจรที่เชี่ยวชาญด้านการขโมยวัวควายโดยเฉพาะและมีชื่อเสียงว่ามีคาถาอาคมแก่กล้าสามารถผูกสัตว์ให้อยู่ในอำนาจได้เชื่อข้าเธอไอ้ทอยควายตัวนี้ไม่ธรรมดาเขา2 คู่มันก็ว่าแปลกแล้วแต่พอมันได้ไปอยู่กับใครคนนั้นก็จะเจริญมีคนรักคนเมตตาไปทั่วหากพวกเราได้มันมาคำว่าเงินแสนก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมไอ้ทอยฟังพลางเคี้ยวหมากอย่างใจเย็นดวงตาที่เต็มไปด้วยความโลภว้าวขึ้นเมื่อได้ยินคำว่าควายแสนรู้และ2 เขาคู่อันงดงามเอ็งพูดจริงหรือว่าไอ้จ้อยควายตัวนั้นมันมีคนรักขนาดนั้นเชียวหรือวะแต่ถ้าเป็นแบบที่เอ็งว่าจริงมันก็ไม่ใช่ควายธรรมดาแล้วแต่มันคือพญาควายในตำนานจริงสิวะข้าเห็นกับตาตัวเองทุกวันงั้นตามพระไปบิณฑบาตทุกเช้า ควายดีๆอย่างนี้จะปล่อยให้อยู่กับวัดมันก็จะเสียเปล่าคืนนี้เป็นคืนเดือนมืดเหมาะแก่การทำพิธีผูกจิตควายของข้าจะใช้มนต์สะกดของข้าดึงควายตัวนี้ออกมาจากวัดโดยที่หมาวัดและพระไม่รู้ตัวแต่เองต้องเป็นคนพาข้าไปที่วัดเมื่อข้าได้ควายมาแล้วเราจะเอาไปขายในตลาดมืดของพวกเศรษฐีผู้ชอบสะสมของแปลกในจังหวัดอื่นส่วนแบ่งก็50-50ดีตกลงตามนั้นคืนนี้ข้าจะพาเองไปที่คอกของเจ้ารอดควายตัวนี้จะต้องเป็นของเรา ไอ้จ้อยกับไอ้ทอยจับมือกันสายตาเต็มไปด้วยความมืดมิดของความโลภที่พร้อมจะทำลายความสงบสุขของวัดป่าสัทธารามและพวกชาวบ้านหนองผือเพื่อแลกกับเงินทองที่พวกมันเชื่อว่าจะทำให้มีชีวิตอันแสนสุขไปอีกนานการปล้นควายโดยโจรผู้มีวิชาอาคมจึงได้เริ่มขึ้นในคืนนั้นในคืนเดือนมืดที่ไร้แสงดาวความเงียบสงัดเข้าปกคลุมวัดป่าสัทธารามมีเพียงเสียงจักจั่นที่ร้องระงมเป็นระยะไอ้จ้อยนำไอ้ทอยย่องเข้าไปสู่บริเวณด้านหลังวัดตรงไปยังคอกที่เจ้ารอดพักผ่อนอยู่ตรงนั้นแหละไอ้ทอยขอกไม้เก่าๆนั่นแหละมันนอนอยู่ข้างในไอ้ทอยพยักหน้าสีหน้าเคร่งขรึมและเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจในวิชาอาคมของตนเอ็งเฝ้าดูต้นทางให้ดีอย่าให้ใครมาทำลายพิธีของข้าได้ไอ้ทอยเดินเข้าไปใกล้คอกควายพร้อมกับนั่งลงขัดสมาธิเบื้องหน้าของมันนั้นมีธูปดำอาคมจำนวน36 ดอกถูกปักเอาไว้ธูปเหล่านั้นทำขึ้นมาจากไม้จันทร์ผสมกับผงว่านอาถรรพ์เปลวไฟจากธูป
ส่องสว่างวูบในความมืดพร้อมกับกลิ่นฉุนและหอมหวานที่ผสมกันอย่างประหลาดลอยฟุ้งไปทั่วบริเวณเจ้าลอดที่นอนเคี้ยวเอื้องอย่างสงบอยู่ในคอกพลันรู้สึกเหมือนมีม่านหมอกสีเทาเข้ามาครอบงำจิตใจสำเร็จแล้วมนต์ผูกจิตควายของข้าควายตัวนี้ตกเป็นของพวกเราแล้วในขณะเดียวกันหลวงพ่อบุญมาที่จำวัดอยู่ในกุฏิข้างโบสถ์พลันรู้สึกถึงกลิ่นธูปที่ผิดปกติหลวงพ่อท่านเป็นพระที่เคร่งในศีลและปฏิบัติสมาธิทุกคืนท่านจึงสัมผัสได้ถึงพลังที่มืดมัวและกลิ่นอายของอาคมที่ลอยเข้ามากระทบกลิ่นธูปนี้มันไม่ปกติมันคือกลิ่นของมนต์ดำหลวงพ่อคิดในใจพลางลุกขึ้นไปดูเจ้ารอดด้วยความระมัดระวังเมื่อมาถึงมุมคอกหลวงพ่อเห็นเงาสองเงากำลังง่วนอยู่กับการจะนำเจ้ารอดออกมาจากคอก พวกโยมกำลังทำอะไรกันในยามวิกาลเสียงทุ้มและเปลี่ยนไปด้วยอำนาจของหลวงพ่อทำให้ไอ้จ้อยและไอ้ถอยสะดุ้งสุดตัวไอ้จ้อยหันควับมาด้วยความตื่นตระหนกสายตาของมันจ้องไปที่หลวงพ่อผู้ยืนอยู่ท่ามกลางความมืดความโลภเข้าครอบงำจิตใจของมันหมดแล้วตอนนี้มันจึงไม่สนหน้าอินหน้าพรหมใดๆทั้งนั้นกลับกุฏิไปหลวงพ่อถ้ายังไม่อยากตายแล้วก็นะโยมจ้อยอย่าทำบาปเลยอาตมาไถ่ชีวิตเจ้ารอดมาแล้วโยมทำแบบนี้มันผิดศีลนะไอ้จ้อยยิงมันทิ้งเลยจะปล่อยให้มันเป็นพยานมาลากคอเข้าคุกหรือไงวะไอ้จ้อยยกปืนพกขึ้นยิงใส่หลวงพ่อในทันทีหลวงพ่อล้มลงไปกองกับพื้นด้วยความเจ็บปวดที่แขนข้างซ้ายเลือดสีแดงฉานไหลซึมออกมาจากบาดแผลแต่ทว่าเสียงปืนที่ดังสนั่นหวั่นไหวราวกับฟ้าผ่านั้นได้ทำลายอำนาจของมนต์สะกดลงทำให้เจ้ารอดที่กำลังเสื่องซึมอยู่พลันสะดุ้งสุดตัวจากอาการเคลิ้มเจ้ารอดหันไปมองร่างของหลวงพ่อบุญมาที่ล้มลงในเสี้ยววินาทีนั้นสัญชาตญาณแห่งพญาควายที่ถูกซ่อนอยู่ในตัวเจ้ารอดก็ตื่นขึ้นแล้วเจ้ารอดก็ส่งเสียงร้องคำรามอย่างดุดันร่างกายที่เคยเชื่องช้ากลับเต็มไปด้วยพละกำลังอันมหาศาลสวยแล้วมนต์สะกดของข้าถูกคลายทูบรีบจุดอีกเร็วเข้าไอ้จ้อยแต่มนตราใดๆก็ไม่อาจสู้กับจิตวิญญาณที่เปลี่ยนไปด้วยความกตัญญูและความโกรธแค้นได้เจ้ารอดพุ่งชนไอ้ถอยอย่างรุนแรงจนร่างของไอ้ถอยกระเด็นไปกระแทกกับกำแพงวัดไอ้ถอยรีบลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็วมันรู้ดีว่าควายตัวนี้ไม่สามารถควบคุมได้อีกแล้วจึงรีบวิ่งหนีตายสุดแรงแต่เจ้ารอดเห็นดังนั้นก็ควบตามไปด้วยความเร็วเหนือควายปกติไม่นานเจ้ารอดก็วิ่งทันมันจึงใช้เขาคู่ที่ผิดแผกนั้นพุ่งเข้าควิดไอ้ถอยเข้าที่กลางลำตัวอย่างจังเสียงกรีดร้องอันเจ็บปวดของไอ้ถอยดังขึ้นร่างของโจรผู้มีอาคมสุดลงกับพื้นอย่างไร้เลี่ยวแรงสุดท้ายไอ้ถอยจอมโจรอาคมก็ต้องจบชีวิตลงเพราะคมเขาของควายที่ถูกมนต์สะกดของตนนั่นเองไอ้จ้อยที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็ตกอยู่ในความหวาดกลัวขั้นสุดจึงรีบยิงปืนนั้นไปทางเจ้ารอดที่กำลังวิ่งเข้ามาหามันด้วยความเดือดดาลตายซะเถอะไอ้ควายผีเสียงปืนพกถูกรัวยิงไม่ยั้งแต่ทว่าเจ้ารอดกลับไม่สนใจใดๆยังคงวิ่งเข้าหาไอ้จ้อยด้วยท่าทางดุดันราวกับวัวบ้าเฮ้ยปืนทำอะไรมันไม่ได้อย่าข้ากลัวแล้วแต่ถ้อยคำเหล่านั้นไม่ได้เข้าโสตประสาทของเจ้ารอดเลยแม้แต่น้อย
มันยังคงพุ่งชนไอ้จ้อยพร้อมกับขวิดเขาสองคู่ของมันสุดแรงเสยร่างของไอ้จ้อยจนลอยกระเด็นไปบนอากาศก่อนที่จะตกลงมากระแทกกับพื้นกระอักเลือดตายอยู่ตรงนั้นเมื่อเจ้ารอดเห็นว่าศัตรูทั้งสองได้จบชีวิตลงแล้วมันก็เดินกลับมาหาหลวงพ่อบุญมาอย่างเชื่องช้ามันสุดตัวลงคุกเข่าข้างกายหลวงพ่อพลางใช้ใบหน้าอันใหญ่ของมันลูบไล้แขนที่บาดเจ็บของหลวงพ่ออย่างอ่อนโยนถึงแม้หลวงพ่อบุญมาจะบาดเจ็บแต่ก็ยังมีสติอยู่ท่านยิ้มด้วยความเมตตาให้กับเจ้ารอดพร้อมกับพูดว่าไม่ต้องห่วงหรอกเจ้ารอดอาตมาไม่เป็นอะไรหลังจากเหตุการณ์นั้นได้ผ่านล่วงเลยมาหลายปีชื่อเสียงของเจ้ารอดควายแสนรู้ผู้ปราบโจรก็แพร่หลายไปทั่วทุกสารทิศผู้คนต่างบ้านต่างเมืองพากันแวะเวียนมาชมเจ้ารอดกันไม่ขาดและเลยทำบุญกับวัดป่าสัทธารามไปด้วยเช่นกันทำให้วัดที่ดูทรุดโทรมค่อยๆฟื้นตัวจนวันนี้กลายเป็นวัดหลักประจำจังหวัดไปเรียบร้อยแล้ว